สวัสดีครับผมสกายนะครับ คลิปนี้นี่ก็มาต่อเนื่องเลยนะเนื่องจากว่าผมไม่ได้เก็บสะสมไอ้การ์ดนะของค่ายคายูเซนเซียมังงะเอดิชั่นนะซึ่งก็รู้สึกว่ามันก็น่าสะสมเหมือนกันครับนะการ์ดอะแต่ว่าพอเก็บการ์ดนี่คือแบบกว่าจะหามันครบเนี่ยมันค่อนข้างจะจุกพอตัวนะ ฉะนั้นเราจะเก็บการ์ดทำไมครับในเมื่อเรามีฝีมือที่จะวาดแล้วนะในเมื่อมีฝีมือวาดก็ไม่จำเป็นต้องเก็บการ์ดแบบอันเล็กๆนะผมจะวาดขนาด A4 เลยอะเอาแบบให้มันสะใจแบบจุกๆกันไปข้างนึงเลยนะ ในเมื่อเรามีฝีมือนี่ก็คือข้อดีเลยนะเราไม่จำเป็นจะต้องเก็บการ์ดให้มันเหนื่อยแล้วก็ให้มันจุกกระเป๋าตังค์ฟีบนะเราก็วาดเองซะเลยนะเพราะว่าผมเห็นการ์ดคายูมังงะเอดิชั่นแล้วผมสนใจเวอร์ชั่นที่มันทำภาพถังคอร์สมันดูสวยและน่าสะสมดีในเมื่อผมเป็นสายวาดลวกแล้วผมก็อยากจะมาลองวาดแบบสะสมบ้างนะ ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบวาดแบบสะสมนะเพราะผมชอบวาดปริมาณมากๆแล้วก็วาดหลายๆตัวนะการที่ผมได้วาดเซย่าไปตัวหนึ่งแล้วมันก็รู้สึกว่ามันยังไม่อิ่มอกอิ่มใจนะมันต้องมากันครบๆนะเหมือนสะสมโมเดลมีตัวเดียวไม่ได้นะต้องพาเพื่อนมาด้วยนะสำหรับคลิปนี้นี่ผมก็จะมาวาดเป็นดราก้อนชิริวนั่นเองนะเป็นคู่หูเพื่อนซีพระเอกเลยอันนี้ก็เป็นจมูกนะแล้วก็ปากชิริวก็จะมีตาที่แบบแบนๆหน่อยนะแต่จมูกใหญ่ไปว่ะเดี๋ยวเอามาผมพยายามจะวาดให้มันแบบเป็นเวอร์ชั่นของมังงะนะให้มันได้ใกล้เคียงของที่อาจารย์มาซามิคุรุมาดะวาดนะครับแต่ผมอาจจะวาดไม่เหมือนหรอกเอาแค่คล้ายๆนะนี่ดูดิเป็นไงตาอย่างหวานน่ะ นี่ตาของชิริวก็จะแบบเล็กๆลีๆหน่อยนะเป็นคนจีนโอ้โหแต่รู้สึกว่าหน้าหล่อไปวะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นหน้าผากแล้วก็โครงของหัวนะครับอันนี้ก็จะเป็นปีกหมวกปีกหน้ากากนี่ปีกหน้ากากของมังกรนะครับประมาณนี้เลยอ่าแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่คาดนะครับคอร์สของเซนเซียเวอร์ชั่นแรกมันจะเป็นแบบอ่าของมังงะนะมันจะเป็นแบบที่คาดหน้าผากไม่ใช่หมวกกันน็อกนะหมวกกันน็อกนี่มันจะเป็นแบบของอนิเมะนะอันนี้ผมวาดตามต้นฉบับเลยนี่อันนี้จะเป็นหัวมังกรนะครับไม่รู้ว่าดูเหมือนหัวมังกรหรือเปล่านะ แต่มันจะมีเขาอย่างเงี้ยเนี่ยเขามังกรแหลมๆเหมือนเขากันดั้มมากกว่านะเนี่ยแบบนี้โอเคอืมนี่แล้วการวาดสะสมนี่มันทำให้เรามีเป้าหมายในการวาดนะครับเพราะว่าสายวาดลวกเนี่ยเราจำเป็นจะต้องวาดแบบเยอะๆแล้วถี่ๆไอการที่เราจะวาดเยอะๆถี่ๆมันจะทำให้เรามีสมาธิได้ยังไงเพราะเราจะอาจจะเบื่อซะก่อนนะแต่การที่ทำให้เราแบบวาดแบบแนวสะสมเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าแบบกระตือรือร้นที่เราอยากจะวาดแบบปริมาณมากๆนะมันจะทำให้เรายิ่งมีแบบโอ้โหแรงบันดาลใจเพิ่มขึ้นทวีคูณนะเพราะว่าเรามีเป้าหมายนะครับเป้าหมายของผมตอนนี้ก็คืออยากจะวาดเก็บสะสมนะพวกผังคอร์สหลังจากที่วาดเซย่าไปนี่รู้สึกว่ามันสวยดีว่ะมีตัวเดียวไม่พอนะมันก็ต้องมีเพิ่มนะนี่ผมก็จัดเลยนะอันนี้ก็คือดักกันชิริวนะมีขี้คาดหน้ากากนี่ปล่อยผมเดี๋ยวหน้าตาเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับผมพยายามวาดให้คล้ายกับเวอร์ชั่นมังงะที่สุดนะเท่าที่จะทำได้นะแต่ไม่เหมือนก็ช่างมันนะเพราะว่าผมไม่ใช่เป็นเจ้าของลายเส้นนี้นะ โอกาสวาดไม่เหมือนนี่สูงอยู่แล้วนะฉะนั้นก็ทำใจนี่ประมาณนี้ข้อดีของหมวกที่เป็นหน้ากากเนี่ยมันจะทำให้เราโชว์ทรงผมแบบสวยๆอย่างนี้นะแต่ถ้าเป็นหมวกกันน็อกนี่คือมันจะใส่แล้วมันบังผมเลยมันทำให้ไม่เห็นเส้นผมสวยสลิวอย่างเงี้ยแบบนี้เลยนะเนี่ยผิวไหวนี่ทรงผมของดากอนชิริวก็จะแบบเนี่ยแบบเนี้ย
แบบไม่ตั้งชี้โดชี้เดนะแต่จะรวบแล้วก็ยาวเลยเดี๋ยวขอแก้ตาแป๊บหนึ่งเห็นหน้าตาเป็นอะไรที่สำคัญมากนะเดี๋ยวรู้สึกโตไปประมาณนี้คิ้วหนาๆหน่อยนะนี่คิ้วหนาๆอย่างเท่โอเคดูดีแล้วมาอันนี้คอมาอันนี้คือเส้นไหปลาร้านะครับแล้วก็ลากเป็นโครงอนาโตมีเลยนะครับนี่เส้นบาลานซ์ลากมาเป็นตัวโอ้วกะคร่าวๆนะเส้นเอวนี่กางเกงในนี่หัวไหล่แขนท่อนบนท่อนล่างพอเราวัดอนาโตมีเป็นนะข้อดีก็คือมันทำให้เราจัดท่าทางรูปทรงท่าแอคชั่นตามที่เราต้องการได้เลยนะนี่ผมจะให้มันยืนท่านี้วัดขาท่อนบนเส้นหัวเข่าขาท่อนล่างเปิบแล้วก็เท้าพอดีเลยไม่ตกกรอบด้วยก็พยายามกะให้มันพอดีนะผมวาดนี่แบบเต็ม A4 เลยอะให้มันเฟี้ยวนี่แขนอีกข้างหนึ่งแขนท่อนบนท่อนล่างแล้วก็มือประมาณนี้คร่าวๆนี่คือโครงอนาโตมีนะครับถ้าเพื่อนๆวาดเป็นนี่ก็สามารถจะจัดท่าทางได้ดั่งใจนึกเลยนะที่เหลือก็แค่เติมรายละเอียดองค์ประกอบไปนะครับนี่คือหน้าอกคร่าวๆเดี๋ยวมันจะใส่เกราะนะเริ่มวาดอันไหนก่อนดีมันก็ต้องวาดประมาณหัวไหล่ก่อนขึ้นโครงไหล่เดี๋ยวพยายามจัดทรงให้มันเฟี้ยวนะครับนี่มันจะเป็นก้อนๆหนาๆไหล่ของดราก้อนนี่ก็จะหนาๆเลยไหล่ข้างปึ๊บนี่ค่อยๆไปเป็นทีละสเต็ปนะครับนี่ความหนามันนะพอใส่เส้นนี้รู้สึกว่ามันจะหนาแล้วก็เอียงเลยนะมาอันนี้คือปกคอนี่ชุดเกราะมังกรมันจะมีปกคอใหญ่ๆอย่างนี้เลยนี่ประมาณนี้พอดูได้ เนี่ยพอเราวาดสะสมนะข้อดีของมันก็คือมันก็เหมือนกับการ์ดเลยอ่ะการ์ดเราก็พอสะสมมาเราก็ต้องความสนุกของมันก็คือมาดูความสวยของงามของการ์ดนะแต่ข้อเสียของการ์ดคือมันมีราคาแพงอ่ะแล้วก็สะสมโอ้โหครบยากว่ะมันต้องซื้อแบบสุ่มหลายๆอันเลยอ่ะแต่ของเรานี่ไม่จำเป็นครับในเมื่อวาดรูปได้ก็วาดเองเลยนะข้อดีก็เหมือนกับการ์ดเลยนะพอเราวาดเสร็จแล้วก็เอามาดูได้ทุกเมื่อนะแล้วก็เจ๋งกว่าก็คือเราวาดเองนะครับ วาดเองแล้วก็มาดูเองนะมันก็รู้สึกฟินไปอีกแบบนึงเลยนะมันจะฟินแบบความภูมิใจที่เราได้วาดอ่ะไม่ใช่ความภูมิใจที่เรามีเงินซื้อสะสมนะแต่จะเป็นความภูมิใจที่เราได้ใช้ฝีมือในการวาดนะแล้วก็เราจะจำช่วงที่เราวาดแบบโอ้โหเพลินฟินอย่างตอนเนี้ยเนี่ยมีสมาธิในการวาดนะครับเนี่ยมันก็จะรู้สึกเพลินสนุกแล้วเราก็จะได้ดูเห็นว่าเราวาดไปเนี่ยมันมีข้อบกพร่องผิดพลาดอะไรบ้างนะพอมาดูภาพที่เราวาดอีกทีนึงเราก็รู้สึกย้อนถึงความหลังอ่ะ แล้วที่สำคัญถ้าเราวาดเป็นแบบสะสมด้วยนะมันก็ยิ่งแบบโอ้โหมีหลายตัวนะแล้วก็ไปใส่แฟ้มนะโคตรอลังการไม่แพ้การ์ดเลยนะ เนี่ยมันจะฟินตรงนี้แหละ
ที่ฟินยิ่งกว่าคือไม่ต้องเสียตังค์นะ สำหรับผมเลยนะนี่อันนี้ก็จะเป็นช่วงของเข็มขัดนะนี่ผมกะเข็มขัดมาก่อนไม่ต้องกลัวนะเห็นเส้นบิดๆเบี้ยวๆนี่ไม่ต้องใส่ใจนะเราสามารถไปตัดเส้นได้นะให้มันสวยนะอันนี้คือการร่างสเก็ตนะเนี่ยให้ตรงไหนดูว่าเป็นเกาะตรงไหนอะไรยังไงใส่ดีเทลนี่ผมอาจจะมีลืมดีเทลรายละเอียดบางอย่างไปก็ค่อยไปแต่งเติมตอนตัดเส้นได้นะตอนนี้คืออะไรได้ก็ใส่ไปก่อนเกาะมังกรก็จะมีตรงนี้นะเป็นแบบเป็นบ่าปิดลงมาด้วยนะเนี่ยถ้าเทียบกับชุดคอสเปกัสซัสนี่ผมว่าไอ้เกาะมังกรเนี่ยมันดูน่าจะเป็นเกาะช่วงอกแบบแข็งแกร่งเลยดูดิโอ้มันป้องกันเต็มที่เลยนะแต่ของไอ้เปกัสซัสเซย่านี่แม่งแบบปิวๆเลย คือโคตรจะน้อยชิ้นอ่ะนี่ชุดเกราะมันต้องอย่างนี้นี่ดูดิโอ้โหแบบไปชกบริเวณลำตัวตัวตรงหน้าอกของดักกอนชิริวไม่ได้เลยอ่ะเพราะว่าเกราะมันหนามากแถมมีบ่าป้องกันอีกตรงนี้เป็นเข็มขัดนะนี่เข็มขัดผมชอบเวอร์ชั่นนี้นะเนี่ยเวอร์ชันที่มีแหลมๆอ่ะมันจะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งเป็นเวอร์ชันที่แบบเป็นเข็มขัดปกติอ่ะซึ่งมันไม่ค่อยสวยอ่ะเป็นเวอร์ชันแรกอ่ะเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปวาดทำตามออริจินอลเสมอไปก็ได้นะเพราะอะไรรู้อ่ะเพราะว่าเราเป็นคนวาดนะฉะนั้นเราสามารถที่จะดัดแปลงแก้ไขได้ตามใจนึกนะไหนๆจะวาดสะสมทั้งทีมันก็ต้องวาดตามใจเรานะ เนี่ยฉะนั้นผมถึงบอกเลยถ้าเราวาดเป็นเราไม่จำเป็นต้องดูแบบด้วยซ้ำนะเราอยากจะวาดสไตล์ไหนแบบไหนดีเทลขนาดไหนตามแต่ใจเราเลยนะครับนี่จะระบายสีจะเป็นสีน้ำสีอะไรได้หมดนะหรือจะเป็นสูตรสีไม้ประหยัดสีแบบผมก็ได้นะ นี่เป็นไงล่ะได้ทั้งภาพใหญ่ได้ทั้งฝึกฝีมือแล้วก็ได้ทั้งชื่นชมฝีมือตัวเองโอ้โหโคตรภูมิใจครับแถมประหยัดสีอีกไม่ต้องเสียตังค์ซื้อการ์ดสะสมนะว่าสะสมเองแม่งเลยนะครับนี่เป็นไงล่ะนี่เข็มขัดเป็นทะแยงเหมือนเป็นลายมังกรนะครับแบบนี้โอเคข้อดีของการวาดชุดเกราะมังงะเอดิชั่นอันนี้นี่ก็คือชุดเกราะมันมีดีเทลค่อนข้างน้อยอ่ะโดยเฉพาะไอ้ช่วงล่างนี่แทบไม่มีเลยอ่ะ มันก็เลยวาดง่ายนะอันนี้ก็จะเป็นมือซ้ายของดากอนชิริวนะจะเป็นโล่ที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่ดาวทั้ง88ดวงนะมันแข็งแกร่งมากเลยนะแต่ว่าในเรื่องนี่คือโดนจิ้มทีเดียวแตกอ่ะไม่ว่าใครไปซัดนี่แตกหมด จนหลายคนก็สงสัยอ่ะว่าเฮ้ยมันแกร่งจริงหรือเปล่าโล่ก็พยายามวาดให้มันกลมที่สุดนะแล้วก็แบ่งเป็นชั้นเราต้องมีเส้นบาลานซ์ตรงนี้นะโค้งโล่เราจะได้แบบโค้งตามเส้นโค้งที่เราแบ่งบาลานซ์เอาไว้นะครับมันก็จะมีรูปดาวนี่เนี่ยตามเส้นโค้งเลยแล้วอยู่ในวงกลมรอบนอกรอบในนะครับวงกลมด้านในนี่ประมาณนี้จัดทรงให้สวยๆหน่อยแล้วก็ตรงนี้เป็นวงรอบนอกนะเดี๋ยวเราลบให้มันชัดเจนมันจะมี2เส้นขนานกันนะครับนี่แบบนี้นี่อันนี้คือวงรอบนอกมันก็จะมีแหลม4มุมเลยนะครับชนกับดาวนี่ประมาณเนี้ยเวลาไปตัดเส้นก็พยายามตัดให้โล่มันกลมๆโค้งๆหน่อยนะ อันนี้ผมอาจจะเบี้ยวๆบูดๆไปบ้างนะต่อไปก็เป็นมือตรงช่วงมือนี่ก็จะแบบเกาะมันจะแบบหนาๆมันจะดูหนา
ชุดของดราก้อนนี่ก็เป็นชุดที่แบบค่อนข้างจะเท่เลยนะมันทรงมันสวยอะแต่สำหรับคอร์สเวอร์ชันแรกก็เสียอยู่อย่างเดียวนะคือตรงขามันไม่มีเกาะเดี๋ยวนิ้วมันไม่เท่ากันนี่ให้มันพอดีเติมกลมๆไปมาประมาณนี้นี่ตรงนี้จะเป็นนิ้วโป้งกำหมัดสวยได้อยู่ที่เหลือก็คือแค่ไปตัดเส้นให้มันสวยกว่าเดิมนะครับเพราะตอนนี้คือเส้นมันยุ่งเหยิงไปหมดอันนี้ก็จะเป็นมือขวานะมือขวาของชุดคอร์สดราก้อนนี้ก็ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดนะแต่ดีเทลเวอร์ชันแรกจะเป็นแบบนี้เป็นแท่งๆเดี๋ยวขอแต่งนะพอขึ้นโค้งแล้วมันไม่สวยเราก็สามารถที่จะแก้ได้นะครับเอาตามใจเราเลยนะแล้วก็จะมีตัวล็อกแบบนี้เลยนี่มันจะหนาปึกเลยนะสำหรับแขนขวาของมังกรเหมือนกันแล้วก็นิ้วเกาะนิ้วของเซย่าเซนเซย่าก็จะมีเอกลักษณ์นะเป็นกลมๆแล้วก็เป็นแท่งๆอย่างเงี้ยมาอย่างเงี้ยไม่ยากครับสวยนี่ประมาณนี้เลยมาจัดทรงก่อนต่อไปช่วงขานี่ก็เป็นดีเทลที่ค่อนข้างง่ายสุดแล้วนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยอะ สำหรับคอร์สของเวอร์ชันมังงะรุ่นแรกเนี่ยมันจะมีแค่หัวเข่าอะมาแต่หัวเข่าของมังกรก็จะแบบอย่างนี้เลยยาวๆหน่อยเนี่ยเป็นแผ่นยาวแล้วก็มีที่รัดปึ๊บนี่เนี่ยแล้วก็ขาโล่งๆเลยนะไม่มีปอกขากันหน้าแข้งอะไรไม่มีเพราะว่ามันเป็นบอนเซนที่กระจอกที่สุดในหมู่ดาว88นะเกาะมันก็เลยน้อยชิ้นนะนี่ขามีรองส้นเติมให้นี่ประมาณนี้แหละนี่เติมหัวเข่าอีกข้างหนึ่งปึ๊บแล้วก็สายรัดถ้ามีดีเทลปีกย่อยที่ผมวาดไม่เหมือนหรืออยากจะเติมเพิ่มก็ทำได้เลยนะเพราะว่าบางทีผมก็วาดแบบเนี่ยไปเรื่อยๆนะลวกๆไปเรื่อยๆนะรายละเอียดก็จำได้ไม่ค่อยเยอะนะอาจจะมีตกหล่นๆมั่งก็เดี๋ยวค่อยไปใส่นอกรอบนะแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ประมาณนี้แหละมาชิริวผมจะต้องยาวแม่แค่นี้ก็หล่อแล้วอะโอ้โหอย่างเท่เป็นไงล่ะนี่เสร็จสักทีแล้วก็ชิริวโคตรเฟี้ยวผิวพรรณของชิริวนักรบมังกรเทด้วยบรัชอย่างรัว
ผสมบัตรลงไปเติมให้ผิวเต่งตึงเฉดเงาปาดด้วยออเรนจ์อย่างมีน้ำมีนวลเงาเสื้อขาวอหังการด้วยซิลเวอร์เกรย์ชุดคอสดาก้อนแวววับเฟี้ยวเว้นขาวเยอะๆให้เนียนอย่าให้ใครจับได้ว่าเราประหยัดสีแล้วก็พ่นเอเมอรัลด์ครึ่งหนึ่งอย่างเข้มเคลือบเงาเจดเบลนขัดปาดให้เงาวับแสบตาเป็นไงเล่าดูไม่ออกเลยว่าประหยัดสีไม้ตาชิริวเท่มีเสน่ห์ด้วยไวโอเลตทรงผมยาวสลวยสวยเก๋ใช้สีดำอย่างมีชั้นเชิงเป็นไงเล่าดากอนชิริวโคตรเท่เกาะคอสดาก้อนพ่นรองพื้นด้วยเอเมอรัลด์เว้นแสงขาวสะท้อนให้เนียนอย่าให้ใครรู้ได้ว่าเราประหยัดสีไม้ซะละพ่นเคลือบเงาให้แสบตาด้วยเจดโอ้โหทำไมมันเงาสวยอย่างนี้วะโคตรเฟี้ยวอะเพื่อนๆน้องๆตอนนี้สามารถสนับสนุนช่องวาดการ์ตูนประหยัดสีไม้ได้นะครับเมื่อสีไม้หมดเมื่อไหร่ก็จะได้มีเติมใหม่ทันทีกดสมัครได้เลย